มาฮอตออนไลน์ในแอปมาฮอตขั้นเทพกระดานที่1ประจำวันที่23เดือน3 2567นะครับเราขึ้นไปทรงดาวเขาน่าจะเป็นมาตรฐานนะครับโอ้เป็นญี่ปุ่นครับนานๆทีจะเจอญี่ปุ่นนะครับนานทีเจอญี่ปุ่นแทรกเข้ามาทรงนี้ปิดเข้ามาเราออก93เพื่อจะไปตัดหาง13 17เขาอุดเข้ามานะครับเขาเล่นอุดเข้ามาถ้าอุดเข้ามาทรงนี้ให้เราต่อไปอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อไปอย่างนี้แล้วเราจะมีลูกกินอยู่นะครับกินได้อยู่แล้วเราก็ดักกิน2อีกทีหนึ่งนะครับดักกิน2แล้วคู่แข่งมีทางเลือกให้เรากินไป19แล้วก็ไป28ดีกว่าเนาะไปทางนู้นนะครับคู่แข่งมีทางเลือกให้เราเดินขึ้นมาทางนี้ขึ้นไปกระดานที่1นะครับเป็น3ตัวเรียงรับอีปุ้มคู่แข่งกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะกำลังคิดประเด็นที่ว่าจะเดิน18 14หรือว่าจะเดิน13มา9ดีนะครับแหละครับเขาเลยคิด18 14มันก็คงต่อใช่ไหมล่ะทีนี้13มา9ผมก็แทรกเข้ากินนะครับเข้ากินเขาลงมานี่เราไปเข้าฮอตทีนี้เขาก็จะมาค้ำเพื่อมาจูงอีกตัวหนึ่งเข้าฮอตนะครับ9มา6แล้วมา2แต่ถึงเข้าฮอตยังไงก็ฮอตโดนฆ่าอยู่ดีนะครับก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ ต่อไปทรงนี้นะครับขึ้นมาตัวนี้งั้นเราไล่จับกินตัวนี้เลยดีกว่าไล่จับกินเลยจะเข้าฮอตไหม6มา2จังหวะนี้เข้าฮอตได้นะครับและฮอตยังไม่ตายด้วยสามารถหนีออกมาได้นะครับผมกินปุ๊บคุณสามารถดีดตัวออกมาอยู่หมายเลข9ได้นะครับแต่ว่าก็โดนฆ่าอยู่ดีแหละถ้าดีดถามว่าดีดออกมาได้ดีดได้นะครับเรียบร้อยนะครับกระดานนี้กินครับท่านกินครับ คิดนานหรือว่าไม่รู้ว่าตกตากินตาท่านเดินนะครับอย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมดไม่อยากเจอแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องส่งใจจริงก็ไม่อยากส่งหรอกสติ๊กเกอร์กระตุ้นนะครับโอ้ยเปิดฉากมาก็เจอซะแล้วปล่อยให้เวลาหมด เจอตั้งแต่กระดานแรกเลยท่าน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้โหโชคดีจังเลยเรา เจอปล่อยให้เวลาหมดผมเดินนะครับกากบาทแดงขึ้นแล้วด้วยนะครับออกจากเกมไปแล้วด้วยขอดูว่าจะกลับมาไหมนะครับเดี๋ยวถ้าไม่กลับมาผมจะตัดวิดีโอไปอีกคู่ใหม่เลยนะครับสวัสดีครับมาชมเกมที่2นะครับ มาชมเกมที่2ใหม่นะครับเพราะว่าคู่แข่งคนแรก
พ้กระดานแรกแล้วก็เลยปล่อยเวลาหมดทั้งช่วงปลายกระดานแรกและก็กระดานที่สองไม่ยอมเดินเลยก็เลยผมก็เลยตัดกระดานนี้เป็นกระดานที่สองแทนนะครับโอเคไม่ว่ากันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเขาว่าจะเข้าห้องน้ำก็ได้ แพ้ปุ๊บเข้าห้องน้ำทันทีเลยนะเน็ตอาจจะหมดพอดีก็ได้อย่างนี้อาจติดธุระไม่มีใครมาเรียกก็ได้นะครับมองต้องโลกสวยไว้ก่อนอย่าเพิ่งมองในแง่ร้าย ขึ้นไปกินนะครับขึ้นไปกินโอเคขึ้นไปนะครับตัวนี้ต่อขึ้นมาเป็นแต้มย่อสั้นนะครับเราก็มาดักกิน2เลยเราก็ดักกิน2ไปขึ้นมานี่แล้วก็ต่อไปต่อ2ขึ้นไปครับไปครับขึ้นมานี่เราเข้ากินนี่ก่อนคำไว้ขึ้นมานี่เตรียมต่อไม่ให้ต่อนะครับอย่าไปจับหมายเลข14นะครับ จับ14นี่เรียบร้อยเลยนะครับแพ้เลย จับ14ไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับกระดานที่2นะครับแต่จริงๆมันต้องเป็นกระดานที่3แล้วนะถ้าคู่แข่งคู่แรกเดินทั้ง2กระดานนะครับเลยกลายเป็นกระดานที่2โอเคนะครับขึ้นมาตัวนี้เขาย่อนะครับคนนี้น่าจะถนัดย่อสั้นนะครับน่าจะถนัดย่อสั้นทั้งเดินก่อนแล้วก็เดินหลังแน่ๆเลยผมว่านะน่าจะชัวร์แหละดูลักษณะการเดินคล้ายๆเดิมถนัดเป็นกองโจรเดินก่อนนะครับกองโจรเดินก่อนขึ้นมาทรงนี้บีบไปนะครับบีบไปโจรช้านะครับเข้าแต้มโจรช้า เข้าแต้มโจรช้าแล้วทีนี้โจรช้าหมายความว่าโจรไม่รีบเข้ามุมนะครับพอเขาขึ้นมาแล้วไม่รีบเข้ามุมเดินตัวอื่นก่อนเขาก็เลยปิดมุมนะครับเป็นรูปที่เสียเปรียบนะครับสำหรับใครที่เล่นกองโจรอย่าช้านะครับเวลาเขาขึ้นหมากท้ายขึ้นมาฝั่งขวาของกระดานให้รีบเข้ามุมทันทีนะครับอย่าไปลีลาเยอะ โอเคให้กินนะครับให้กินไป37ไปนะครับทีนี้เราจะกินไปทางไหนดีกินไปทางหมายเลข31ดีกว่า31เขาจะได้ค่าฮอตเนาะเขาจะได้ค่าฮอตเขาค่าฮอตนะครับไปค่าเลยแล้วก็กินมานี่นะครับไปครับไปนะครับมาดูกระดานที่4และกระดานที่5นะครับกระดานที่4และ5
ขึ้นมานะครับ คู่แข่งขึ้นไปมาแล้วบีบเข็มขึ้นไปเป็น3ตัวเรียงยกก้อนต่อขึ้นไปกินมานี่คู่แข่งเดินดีนะครับต่อขึ้นมาขึ้นไปมาแล้วเตรียมตั้งต่อขึ้นมาครับเตรียมตั้งต่อ ผมน่าจะเดิน23 18แล้วก็เดิน22 18เนาะ เมื่อสักครู่นี่ไม่เป็นไรโอเคต่อมาต่อครับท่านอย่าบอกนะว่าจะเจออีก เจอปล่อยให้เวลาหมดอีกโอ้ยสวยเลยนะครับวันนี้เจอตั้งแต่กระดานแรกเลยผมแอนตี้มากๆเลยนะครับปล่อยให้เวลาหมด ครับผมขึ้นมาแล้วเข้ามานี่ดันถอยหลังมากินครับท่านโอเคขึ้นไปวันนี้หลักๆแล้วได้หมากพื้นฐานเยอะนะครับประเภทว่ามาตรฐานพบย่อสั้นหรือว่าเกมแรกก็จะเป็นสามเรียงรับอีปุ้มลูกแพเนาะอย่างนี้นะครับก็เป็นแนวทางที่ดีเช่นกันนะครับได้แนวทางหมากพื้นฐานหมากเดิมๆเลยนะครับไม่ใช่หมากสมัยใหม่อะไรนะครับต่อเข้ามานะครับตัวนี้กินโอเคขึ้นไปตัวนี้ขึ้นมาต่อขึ้นไปกิน2ขึ้นไปกินตัวนี้กินมาต่อขึ้นไปอีกทีนึงกิน แกเหมือนหยุดคิดนะจริงๆแล้วกินไม่ต้องคิดนะครับเพราะมันมีตาเดียวที่จะเดินได้อยู่แล้ว แกเหมือนงงทำไมโดนต่ออะไรประมาณนี้นะครับ
นะครับหลบไปไปเข้าฮอตขึ้นมาไปมานี่เข้ากินยอมแพ้ไปนะครับโอเคครับสำหรับชุดนี้